ต่อเต่าหลังตุง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เหนื่อยมาก ไลฟ์สดเหรอ เปล่า ถ่าย ถ่ายวิดีโอ อ๋อจะถ่ายได้โอ้ยเรียกมันได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาช่วยถือ แลกกันแลกกัน อ่ะมา พ่อ มีความสุขกับการถ่ายรูป เจ๊เหนื่อยไหม ไม่ตอบ ไม่มีเสียงตอบ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกแล้ว โอ้ย ไม่พูดด้วยแต่เสียงหายใจ ทางนี้ก็ลงได้ ที่รักเคยลงนะแต่น้องต้นไปนู่นแล้วเดี๋ยวจะหลงกัน เออ ในที่สุดมันก็หยุดฮะ เหนื่อยจัง หมดแรงไง หยุดยัง หยุดแล้วมันหยุดแล้วเอามันไปต่อครับ โอ้ไหนยัง จะตายแล้ว อิ่ม นั่นคือตัวอะไร นั่นคือตัวอะไร ลงไม่ได้ น้ำมันแรง หน้าเปลี่ยนน้องเล่นไม่ได้หรอกต้องไปลงที่เดิมตรงนั้น แล้วคืออะไร คุณลงกลับไปที่เดิม เอาเรียกตากับยายมา มาล ตาง กับยายมานี่ ลงไม่ได้ เดินลงเลยครับเบียร์เล่นไม่ได้ลงน้ำแรงน้ำบอกเบียร์เล่นไม่ได้นะ ใช่หนูเล่นไม่ได้หรอกน้ำแรงอ่ะ เดี๋ยวหาตัวมันนิดเดิมไปไหนลูก ตรงสะพานนั่นเลยก็ยังลงได้อยู่ ที่เดิมนั่นแหละ สู้ๆไป นู่นเลยเหรอ เดี๋ยวให้เธอ น้องเดีย วันนี้จะไปไหนคะ ไปน้ำตกนาง เอา ร ตา อ มาล ง งเนี่ยลูก แล้วนี่ไม่ใช่น้ำตกนางรองเหรอ ก็นี่แหละน้ำตกนางรอง เหนื่อยมาก น้องเดียเหนื่อยยังสู้ๆเอ้า หนู วันนี้ไม่ต้องเล่นน้ำก็ได้นี่ นะ เมื่อวานไปว่ายน้ำมาแล้ว ใช่ไง วันนี้ไม่ต้องลงก็ได้มั้ง ไม่เป็นไร เหม็นน่ะ3 วันต่อเนื่องคลิปเนี้ยอุ้ยน้ำเยอะมากเอาน้ำแรงมองไม่ได้หรือเปล่าฮะหน้าน้ำสาดนะไปเดินไปเดินรอบข้างล่างจำได้ตรงนี้เราเคยลงตรงนั้นให้ตอนลงรูเลยนะ พอได้ไหมลูก ที่กับตรงนู้นเราจะไปนะ ฮะเดี๋ยวส่งข่าวมา เดี๋ยวส่งข่าวมา เขาไปดูลาดเรา ดูก่อนมา เย้ เราถึงน้ำตกแล้วได้ดูบรรยากาศ ก็ได้ ก็ได้ไง ที่เล่นนะ น้องยังกระโดดบ่อยเผื่อมันมีหินเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เราโดนกี่รอบแล้วลองเช็คดูแล้ว ไม่หรอกเผื่อบางทีน้ำมันแห้งมันขึ้นมันก็ เปลี่ยนเสื้อเป็นเกงนะ ไม่ถึงตรงนั้นจะเพิ่มขึ้น ระวัง ไม่ไปไหน นู่นน่าถ่ายรูปนั่งสวย ถ่ายไหมถ่ายให้ โอ้โห แหวเดี๋ยวคนปูนเลยมึง เรียกว่า มันเป็นหมูน้ อ๋อไอแหม่มอยู่นั่น เห็นแล้ว ำเมื่อกี้ร้องไว้ไปทีจะตกนู่นไอ้โต๊ะเรือกลับมาไอ้หมูน้ แล้วไปทำอะไรอีกกันอ่ะ ลงมา ำเก็บเสื้อผัวเขาเอาไว้นะ มีเอาอ่ะเป็นแผลแล้วเนี่ย อุ้ยไม่ห่วงเมียงเหรอ โอ้ย ไม่ห่วงเมียงเหรอ โอ้ย มันห้าวหน้าดูเลยนะมันอ่ะ แม่นึกจะพาไปเดี๋ยวไม่ไหว ไม่หนูไม่ได้ทำ เออ
ไปไปเอ้ยอันนี้อะไรวะ ไม่รู้ เหมือนมดกัดเลยว่ะ น้องเนียระวังตก เอาหมาตายหมาเน่าตายแม่ร้องแม่เรื่องงั้นเชื่อจะดูไหนว่าเป็นผู้เด็กนี่เล่นน้ำนะครับโอ้หมาเน่าลอยน้ำอยู่เว้ย ไปไหน อย่างนี้แล้ว เหรอ อันนี้วิดีโอเนี่ย ไหนบอกรักแม่ทำยังไงตอน บอกรักแม่ทำยังไง รักแม่แค่นั้นเหรอ ไม่จริงไม่จริง รักแม่แค่ไหนไม่จริง ตอนแรก ลูกหมูตัวที่ 2น้ำลึกพ่ออย่าพาลูกไปนะนี่ พ่อดูอยู่ ไปว่ายน้ำแข่งกับพี่แหม่มมาไปว่ายน้ำแข่งกับพี่แหม่ม มันมีที่นั่งมันมีที่นั่ง ถ่ายรูปเหรอ มันมีพ่อเลยต้องตีเลย ไม่อยากถ่ายรูปเหรอ นี่นั่งนี่ไปนู่นแล้ว เอาไหม เอ็มนะ เอาแล้ว เอ๊ เขาชื่อต้นอะไรอะพ่อ จ้าเอ๋ ไม่เอ๋ เสร็จแล้ว เล่นน้ำเสร็จแล้วไหนมอง ต้องลวกนะ โอ้ น้ำ2 น้ำแล้วก็มาแตง เมื่อย คล้ายๆกับใยบัวนั่นเหรอ นี่กล้วยป่า ใยบัวแกงสายบัว กล้วยป่า อืม กล้วยป่าหวีใหญ่กล้วยป่าก ล้วยประดับมาแถวนี้เองหวายเลย อนุรักษ์ไงพ่อ ต้นหวายเนี่ย เหนื่อยมากวันนี้ ตอนนี้ก็3 โมงแล้วบ่าย3 โมง ก็ยังมีคนขึ้นมาบ้างจะเอ๋ จ้าเอ๋กลับแล้วจ้าเหนื่อยค่ะ เดี๋ยวเหนื่อยอ่ะ กินลงตายยา ไม่รู้อ่ะ แล้วน้องยายเหงือกฟันอะไรนะพ่อยายไม่มีฟันเลยแต่เหงือกอย่างนี้แล้ว นี่ไงอยู่เพก